จอเจ้าสาวครั้งแรกที่โดบาครับผมเจอเขาครั้งแรกแล้วเห็นแล้วก็สะดุดตาสะดุดใจครับผมตอนที่เจอครั้งแรกนะคะก็น่ารักดีค่ะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเจ้าสาวจะคอยซัพพอร์ตผมเสมอไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงก็เรียกที่จับมือกันอยู่ออดกาบมีความเป็นผู้นำที่ดีมากค่ะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรออดกาบก็จะเป็นคู่คิดได้ในทุกๆเรื่องแล้วทำทุกอย่างให้เขาสบายที่สุดคำสัญญาอาจจะไม่มีให้นะแต่ว่าทุกครั้งที่ออดก้าเหนื่อยเขาก็จะอยู่ข้างๆทุกครั้งที่ออดก้าอยากได้กำลังใจเขาก็จะเป็นกำลังใจให้ออดก้าเสมอหันมายังไงก็เจอเขาตลอดเชิญขันหมากมาเจ็ดทีเข้าบ้านค่ะรักมากตะโกนให้สุดเสียงเลยค่ะเจ้าสาวได้ยินเลยค่ะรักมากครับรับปากกันขอให้ดูแลกันแล้วก็ขอให้มีตัวน้อยๆเร็วๆทำได้ไหมครับทำได้ครับอันนี้จะเป็นเกมถามเร็วตอบเร็วทะเลหรือภูเขาทะเลลูกสาวหรือลูกชายลูกชายบ้านหรือคอนโดบ้านรักไหมรักครับรักใครรักทรายครับรักมากไหมรักมากวันนี้เลิกงามงามดีมากผมได้มาสู่ขอเจ้าสาวซึ่งชื่อสโรชากิจทองคำครับออดก้าเป็นคนดีค่ะยกให้ค่ะยกให้ค่ะเอาเสียงปรบมือให้กับขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ว่าหนทางข้างหน้าเราทั้งคู่จะลำบากแค่ไหนทรายก็ยังเลือกที่จะอยู่กับเขาขอบคุณที่รอในวันที่เรายังไม่พร้อมจนวันนี้เราพร้อมแล้วทำให้มันมีวันนี้ครับขอบคุณมากครับI know that I can treat you better back in those nights Oh, you wouldn't cry for my stupid lies Oh, baby, I was still watching, wishing you'd be mine I want you to know I love you the most I'll always be there right by รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะที่วันนี้ได้มาพูดในวันที่สำคัญที่สุดของเพื่อนรักนะคะเจนกับทรายเราผ่านเรื่องราวด้วยกันมาเยอะมากๆทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายหัวเราะและร้องไห้เราพูดคุยกันถึงเรื่องความฝันความหวังเรื่องอนาคตแล้ววันนี้ความฝันของเพื่อนเนี่ยก็เป็นจริงแล้วเราได้เห็นเพื่อนของเรานะคะในชุดเจ้าสาวก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะขออวยพรให้ทรายและออสการ์มีความสุขมากๆมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นนะคะขอบคุณค่ะ Saw you when you gone I was crying all my tears I told myself that you are the one You are the one I want you to knowI'm
ใจที่เห็นสองคนเขาได้แต่งงานกันเขาได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนถึงตอนนี้ยินดีด้วยนะคะถ้าวันไหนไม่เข้าใจกันก็อยากจะให้มองที่เหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์ขอบคุณค่ะ Give me your foreverJust give me your forever ผมเนี่ยชื่อแม็กนะครับเป็นเพื่อนออสการ์ตั้งแต่เด็กแล้วครับออสการ์เป็นคนที่น่ารักตลอดเวลาเลยครับถึงวันนี้ก็ขอให้ออสการ์และทรายนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้ถ้าผมกล่าวไม่ดีก็เดี๋ยวครั้งหน้าผมกล่าวให้ใหม่ได้ครับครับขอบคุณครับ Heart beats fast colors and bronzeHow to be brave? How can I love when I'm alone? ขออวยพรให้ลูกทั้งสองจงประสบความสำเร็จในชีวิตครองคู่กันยาวนานการให้อภัยกันมีสิ่งไหนที่หนักเบานิดนึงก็ให้อภัยกันนะคะ All of my childsuddenly goes away somehow. What's thatยินดีกับเพื่อนทั้งสองคนมากๆอยากให้ชีวิตครอบครัวทั้งสองคนถ้าไม่เข้าใจหรือว่าอะไรกันก็อยากให้นึกถึงวันนี้แล้วก็นึกถึงวันที่แบบมันเป็นจุดเริ่มต้นของพวกมึงทั้งสองคนอยากให้พวกมึงคลองรักกันนานๆและมีความสุขมากๆกับชีวิตคู่เพื่อนยินดีมากขอบคุณที่ยอมเปลี่ยนตัวเองแบบมากๆขอบคุณที่รับได้ในทุกข้อเสียของเขาขอบคุณที่ยังอยู่ขอบคุณมากๆเหมือนกัน